สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะเนี่ยจะพามาทำเมนูอาหารนะคะที่ไม่ว่าใครนะคะเวลาไปตามร้านข้าวแกงนะคะก็จะสั่งเป็นเมนูแรกๆเลยก็คือเมนูปลาดุกกรอบผัดเผ็ดนั่นเองค่ะส่วนวิธีการทำเนี่ยไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูปลาดุกกรอบผัดเผ็ดนะคะก็จะมีปลาดุกที่หั่นเป็นชิ้นแล้วนะคะแบบนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ตามตลาดนะคะหรือว่าอาจจะซื้อเป็นตัวแล้วให้แม่ค้านะคะหั่นให้ก็ได้นะคะพริกแกงเผ็ดกระชายน้ำปลาน้ำตาลปี๊บน้ำเปล่าค่ะใบกะเพราทอดกรอบพริกชี้ฟ้าหั่นเฉียงเม็ดพริกไทยอ่อนใบมะกรูดฉีกค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูปลาดุกกรอบผัดเผ็ดเลยนะคะเริ่มจากทอดตัวเนื้อปลาดุกนะคะให้สุกเหลืองกรอบเลยก็ใส่เราจะทอดจนปลานะคะสุกเหลืองกรอบนะคะแล้วเราจะตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะตอนนี้นะคะเนื้อปลาของเราก็ได้ที่แล้วนะคะเราจะไม่ทอดจนมันแข็งหรือว่าแบบเนื้อหายไปเลยนะคะแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะเรามาเริ่มผัดปลาดุกผัดเผ็ดกันเลยนะคะเริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะตามด้วยพริกแกงนะคะเราจะผัดจนพริกแกงหอมนะคะไม่ต้องใช้ไฟแรงมากค่ะพอพริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะน้ำปลานี้นะคะปริมาณเนี่ยอาจจะต้องดูพริกแกงเรานิดนึงว่ามีรสเค็มมากแค่ไหนนะคะเพราะส่วนมากพริกแกงเนี่ยจะเค็มอยู่แล้วค่ะใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะผัดให้น้ำตาลละลายนะคะพอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะก็ใส่ตัวปลาดุกที่เราทอดเอาไว้ลงไปเลยค่ะแล้วก็คนให้ตัวพริกแกงค่ะเคลือบตัวปลาของเราให้หมดค่ะถ้าแห้งไปนะคะแล้วก็เติมน้ำลงไปได้ค่ะตามด้วยกระชายนะคะพริกชี้ฟ้าแดงค่ะก็จะเป็นพริกไทยอ่อนนะคะใบมะกรูดฉีกเล็กน้อยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะพอเข้ากันดีแล้วค่ะโรยใบกะเพรากรอบลงไปเล็กน้อยนะคะพอคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูปลาดุกกรอบผัดเผ็ดนะคะเป็นเมนูที่แค่ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามนะคะสามารถติดตามชมสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ